ครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเมืองหนึ่งชื่อว่าสิงหานครมีพระโอรสองค์หนึ่งนามว่าเจ้าชายผาดำหน้าตาก็ดีแต่งตัวคือหมอลำหล่อเขาชาวบ้านนี่ป้าปากดีแท้แจ็คซี่ต้องตบดูลิ้มฝีปากทางจากเมืองสิงหานครมีบ้านหลังหนึ่งเป็นที่อาศัยของหญิงสาวนามว่าอีคำไอมาแล้วจ้าเห็นหน้ามึงแล้วกูกินเอียงบ่หลงน้ำลายกูยังไม่อยากสิกืนเลยถวายบังคมเสด็จพ่ออยู่ดีมีแห้งดูแดงมีฮีลูกพระโอรสผาดำสมควรแล้วที่จะต้องมีหูของพระเจ้าค่ะเลือกเอาเลยเนี่ยชนงสนมก็เยอะแยะเนี่ยเอาไปก่อนตับไปก่อนลูกพังๆไปก่อนลูกเสด็จพ่อเก่าเองซะเมาไปเรื่อยไปเปื่อยผาดำเนี่ยสิต้องไปพ่อภัยจากคนแล้วก็ไปถือใจเขาหลายๆโอ้พุ่นสูงเนาะลำใหญ่พร้อมในบังไฟของข่อยลำใหญ่กว่าหลายเลยนะไปแล้วลูกสายถวายสังฆทานพระเจ้าค่ะกูยังกว่าตายถีบหน้าจากบ้าสมองกูขันแควกูมาดูแค่ช่วงนี้บอกใครได้อยากมาเท่าใดดอกแต่ว่าพรหมลิขิตกับกามเทพเป็นคนดึงใจคอยมาตรงนี้สัตว์เลยอันนี้โกมินมูค่อยสวัสดีโกมินมันว่าก็กินกันคักมู้เลือกอีแม่ค่ะของนี่งามบ่งามแต่บ่สู้ใครดอกอื